เอาอ้วนทรงก็เขียนชื่อสิมโพยฮองกีแล้วก็จับขึ้นมาก็ได้ชื่อฮองกีก็จึงบังคับให้ฮองกีไปให้ฮองกีไปกับกัวเต๋าแล้วอ้วนทรงก็แต่งหนังสือให้ไปถึงอ้วนถำด้วยว่าเราได้ให้ฮองกีมาเป็นที่ปรึกษาให้อ้วนถำยกเป็นกองหน้ารีบเข้าไปทำสงครามด้วยโจโฉเราจึงจะยกกองหลวงไปช่วยกัวเต๋ากับฮองกีก็รับเอาหนังสือแล้วก็ลาอ้วนทรงรีบออกจากเมืองไปถึงกองทัพอ้วนถำพอไปถึงนี่ฮองกีนั้นเห็นอ้วนถำน่ะมิได้เป็นปัจจุบันป่วยเขาเรียกปัจจุบันนะป่วยคือเป็นโรคปัจจุบันขึ้นมาละแต่ฮองกีเห็นมิได้เป็นอะไรเลยอ่ะไม่เหมือนคำที่กัวเต๋าพูดเลยก็คิดฉุกใจแล้วไม่มีความสบายใจเลยฮองกีนี่ชักจะรู้ล่ะว่าตัวนี่ถูกเอาตัวมาเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเป็นแน่ข้างฝ่ายกัวเต๋านั้นก่อนหนังสือส่งให้กับอ้วนถำแจ้งหนังสือนั้นก็โกรธทีเดียวคือว่าอ้วนทรงผู้น้องมีคำสั่งให้ตนเป็นกองทัพหน้าไปรบกับโจโฉนี่ก็ใช่ฆ่าฮองกีซะเลยกัวเต๋าก็ห้ามไว้แล้วก็เข้าไปกระซิบแกอ้วนถำว่าครั้งนี้กองทัพโจโฉยกล่วงเข้ามาอันฮองกีเนี่ยอยู่ในเงื้อมมือเราซึ่งท่านจะมาด่วนฆ่าฉะนั้นน่ะไม่ควรขอให้ท่านงดไว้ก่อนทำเป็นไม่รู้เท่าอ้วนทรงเราอุตส่าห์คิดอ่านทำการสงครามรบพุ่งโจโฉให้สำเร็จแล้วจึงค่อยคิดอ่านเอาเมืองกิจิ๋วก็จะได้โดยง่ายอ้วนถำก็เห็นชอบด้วยตามความคิดที่ปรึกษาตนละก็จึงยกกองทัพไปยังตำบลลิหยงฝ่ายโจโฉได้แจ้งว่าอ้วนถำยกทัพมาดังนั้นน่ะโจโฉก็ยกล่วงไปตั้งประชิดค่ายอ้วนถำทีเดียวอ้วนถำก็จึงให้อังเจียวคุมทหารออกไปรบด้วยโจโฉก็พาทหารขึ้นมายืนม้าอยู่หน้าค่ายแล้วก็ให้สิหลงคุมทหารยกออกไปรบด้วยอังเจียวได้5 เพลงสิหลงขุนขวานผู้นี้แต่การรบครั้งนี้ใช้ทวนสิหลงก็เอาทวนแทงถูกอังเจียวตกม้าตายเป็นฝ่ายโจโฉชนะสิหลงชนะโจโฉได้ทีนั้นก็ขับทหารเข้าไล่ฆ่าฟันทหารอ้วนถำล้มตายเป็นอันมากทีเดียวครั้นเวลาจวนค่ำโจโฉก็จึงพาทหารกลับเข้าค่ายอ้วนถำก็จึงให้ทหารรักษาค่ายไว้มั่นคงแล้วก็แต่งหนังสือให้มาใช้ไปขอกองทัพอ้วนทรงมาช่วยอ้วนทรงผู้ได้เมืองกีจิ๋วเข้าไว้อ้วนทรงได้แจ้งหนังสือนั้นนะรู้อ้วนถำผู้พี่ออกไปแพ้นี่ก็ปรึกษาสินโพยเห็นพร้อมกันก็จัดแจงทหาร5,000ให้ยกไปช่วยอ้วนถำฝ่ายมาชายโจโฉรู้ก็เนื้อความเนี่ยรีบไปบอกแกโจโฉบัดนี้อ้วนทรงให้ฐานยกมาช่วยอ้วนถำโจโฉได้แจ้งนั้นก็จึงให้ลิเตียนงักจิ้นคุมฐานไปสกัดตีทหารของอ้วนทรงลิเตียนกับงักจิ้นก็คุมฐานรีบอ้อมไปสกัดฆ่าฟันทหารกองที่อ้วนทรงส่งมาช่วยเหลืออ้วนถำจำนวน5,000นั้นล้มตายเสียหมดสิ้นทั้งกองเลยทีเดียวทีนี้อ้วนถำรู้ข่าวว่าอ้วนทรงน่ะให้ทหารมาช่วย5,000แต่ว่าทหารโจโฉรู้เสียก่อนแล้วไปสกัดรุมกระหน่ำฆ่าฟันทหารทั้ง5,000นั้นหมดสิ้นแล้วก็โกรธว่าอ้วนทรงไม่ยกมาช่วยเหมือนถ้อยคำก็ด่าฮองกีเนี่ยคือที่เอาตัวมาเป็นตัวประกันสำคัญก็ไว้เนี่ยด่าฮองกีเป็นข้อหยาบช้าทีเดียว
ฮองกีก็จริงว่าท่านอย่าเพิ่งโกรธไปก่อนข้าพเจ้าจะให้มีหนังสือไปถึงอ้วนทรงให้อ้วนทรงยกกองทัพออกมาเองให้จงได้ทีเดียวแล้วฮองกีก็แต่งหนังสือเป็นใจความว่าให้อ้วนทรงยกกองทัพออกมาช่วยอ้วนถามครั้นแต่งหนังสือแล้วก็ส่งให้แกอ้วนถามอ้วนถามก็ให้แกมาใช้ถือหนังสือนี้ไปให้แกอ้วนทรงซึ่งอยู่ในเมืองกิจิ๋วทีนี้ฝ่ายอ้วนทรงเอาได้แจ้งในหนังสือที่ฮองกีที่ปรึกษาของตนที่ส่งออกไปเพื่อช่วยอ้วนถามโดยไม่รู้อุบายของเขาเอาได้แจ้งหนังสือนั้นน่ะก็จึงปรึกษากับสินโพยตอนนี้อ้วนทรงก็เหลือสินโพยคนเดียวก็ปรึกษาสินโพยว่าฮองกีจะให้เราเนี่ยยกกองทัพไปช่วยอ้วนถามเนี่ยท่านเห็นประการใดสินโพยก็จึงว่าการซึ่งท่านได้เป็นเจ้าเมืองเนี่ยกลัวเต๋าซึ่งอยู่กับอ้วนถามพี่ท่านน่ะกลัวเต๋าก็มีสติปัญญาเห็นจะรู้เท่าทันอยู่หากคิดกันกับอ้วนถามทำกลอุบายมาขอตัวฮองกีไปช่วยคิดการสงครามแต่แล้วจะยกกลับมาตีเอาเมืองกิจิ๋วบัดนี้ซึ่งอ้วนถามให้ฮองกีมีหนังสือมาขอกองทัพท่านไปช่วยนั่นน่ะท่านอย่ายกไปเลยสินโพยให้ความคิดขึ้นอย่างนี้แล้วก็พูดต่อไปว่าอ้วนถามพี่ท่านน่ะหรือจะต้านทานความคิดและฝีมือโจโฉได้ก็เราจะนิ่งไว้ให้อ้วนถามพ่ายแพ้แก่โจโฉคิดว่าอุปมาเหมือนยืมมือโจโฉให้ข้าอ้วนถามเสียท่านก็จะได้ครองเมืองกิจิ๋วนี้ต่อไปด้วยความสุขนี่สินโพยให้ความคิดขึ้นเช่นนี้คือพี่น้องล้างผลาญกันเองไม่พอยืมมือคนอื่นมาล้างผลาญพี่ตัวเองซะด้วยเลยอ้วนทรงเห็นชอบด้วยเรามาลองติดตามกันดูนะครับพฤติการของอ้วนทรงนี่เป็นอย่างไรเขาแก้ปัญหายุ่งยากตอนแรกญาติพี่น้องหญิงทั้งห้าเขาเกรงญาติพี่น้องหญิงทั้งห้าจะมีใจพยาบาทมารดาเขามีใจพยาบาทตัวเขาก็แก้ปัญหานี้โดยการให้ฐานไปจับตัวญาติพี่น้องหญิงทั้งห้านั้นมาฆ่าเสียหมดเลยทีนี้บัดนี้อ้วนถามนี่ก็พี่ตนละแต่ว่าจะมีความสามัคคีแก่กันด้วยดีรวบรวมกำลังไว้ต่อสู้ศัตรูก็หาไม่ยืมมือศัตรูล้างผลาญกันเองอ้วนทรงเห็นชอบกับความคิดสินโพยที่ยืมมือโจโฉมาฆ่าอ้วนถามผู้พี่เสียนั่นแหละก็แต่งหนังสือตอบไปทีเดียวเป็นใจความว่าซึ่งจะให้ยกกองทัพไปช่วยนั้นน่ะไม่ได้ด้วยโจโฉก็ล่วงเข้ามาในแดนเราจำเราจะตั้งรักษาเมืองไว้นี่คือหนังสือตอบคนชายก็รับเอาหนังสือนั้นรีบให้แกอ้วนถามได้แจ้งความหนังสือนั้นก็โกรธที่อ้วนทรงไม่ออกมาก็จึงให้เอาตัวฮองกีเนี่ยไปฆ่าเสียนี่เอาตัวฮองกีไปฆ่าเสียเลยก็คนดีมีปัญญาพอมีสติปัญญาอยู่บ้างก็ต้องตายไปอย่างนี้แล้วก็หันมาปรึกษากับกัวเต๋าและซินเบงที่ปรึกษาทั้งสองของตนเนี่ยว่าเราจะคิดเข้าทำราชการด้วยโจโฉจะมีความสุขสืบไปอ้วนถามคิดอย่างนี้นี่แซ่อ้วนหมดสิ้นศูนย์กันเนี่ยก็ด้วยเริ่มจากอ้วนสุดมาอ้วนเสี่ยวนี่มาลูกของอ้วนเสี่ยวก็เป็นอย่างนี้นี่อ้วนถามคิดจะไปเข้าทำราชการด้วยโจโฉเสียเลยกัวเต๋ากับซินเบงสองที่ปรึกษาคนสำคัญผู้ใกล้ชิดเนี่ยก็ยังไม่ได้ตอบประการใดหรอกแต่ว่าอันกิตติศัพท์เนี่ยมันไม่ได้เป็นความลับเสียแล้ว
มาชัยรู้กิตติศัพท์นั้นเข้าเนี่ยก็เนื้อความนี้ไปบอกแกอ้วนทรงตามถ้อยคำที่อ้วนถามปรึกษากับที่ปรึกษาละคือว่าอ้วนถามนี่จะไปอยู่กับโจโฉซะแล้วอ้วนทรงได้แจ้งอย่างนั้นก็ปรึกษากับสินโพทีเดียวว่าถ้าแม้นเราไม่ไปช่วยอ้วนถามผู้เป็นพี่เราอ้วนถามก็จะไปเข้าด้วยโจโฉเห็นเมืองเราจะเสียเป็นมั่นคงเราควรจะต้องนำฐานออกไปช่วยอ้วนถามเถอะอ้วนทรงคิดอย่างนี้คือมันจำเป็นต้องไปช่วยสินโพยก็เห็นชอบด้วยอ้วนทรงก็ให้สินโพยกับโซฮิวนายฐานอยู่รักษาเมืองแล้วก็เกณฑ์ลิบองลิเซียมพี่น้องคุมฐาน30,000เป็นกองหน้าอ้วนทรงคุมฐานเป็นอันมากเป็นกองหลวงยกหนุนไปตั้งอยู่ใกล้ค่ายอ้วนถำหวังจะช่วยอ้วนถำทำศึกด้วยโจโฉทีนี้ข้างฝ่ายอ้วนฮีและโกกันรู้ข่าวดังนั้นก็เกณฑ์ฐานยกมาตั้งค่ายเป็นรำมับต่อกับค่ายอ้วนทรงออกไปก็พอดีมาชาวเนื้อความมาบอกแกอ้วนถำละว่าบัดนี้อ้วนทรงพร้อมด้วยอ้วนฮีและโกกันยกมาช่วยแล้วอ้วนถำก็มีความยินดีก็ไม่ได้คิดอ่านการซึ่งจะไปเข้าด้วยกับโจโฉละแปลว่าไม่ไปเข้าแล้วให้ตั้งมั่นดูท่วงทีกองทัพทั้ง3เมืองนั้นว่าจะรบพุ่งด้วยโจโฉประการใดอย่างไรตั้งดูทีก่อนในขณะนั้นอ้วนทรงอ้วนฮีโกกันก็คุมฐานออกรบพุ่งเสียทีแก่โจโฉทุกครั้งออกรบถึง17-18 วันทหารต้องอาวุธล้มตายเป็นอันมากจนวันหนึ่งโจโฉเห็นว่าได้ทีก็จัดแจงฐานเป็น4 กองยกเข้าตีหักหารพร้อมกันทั้ง4 ค่ายเลยก็ทั้งค่ายอ้วนถำอ้วนทรงอ้วนฮีโกกันด้วยแหละทั้ง4 ค่ายเนี่ยทหารทั้ง3 เมืองนั้นน่ะล้มตายบ้างแตกหนีไปได้บ้างถูกจับบ้างข้างอ้วนถำกับอ้วนทรงอ้วนฮีและโกกัน4 ตัวนายใหญ่นี่เห็นจะต้านทานมิได้ก็ทิ้งค่ายเสียพาฐานที่เหลือนั้นหนีกลับไปโจโฉก็ยกคุมทหารยกติดตามไปทีเดียวฝ่ายอ้วนถำกับอ้วนทรงนั้นก็หนีเข้าในเมืองกิจิวได้อ้วนถำพี่คนใหญ่อ้วนทรงน้องคนเล็กแต่ได้กินเมืองแล้วเนี่ยเอา2 คนหนีเข้าเมืองได้ก่อนค่อยทหารขึ้นรักษาหน้าที่เชิงเทินไว้แต่อ้วนฮีกับโกกันน่ะคุมฐานตั้งค่ายรับโจโฉอยู่นอกเมืองฝ่ายโจโฉเอาไปว่าได้ชัยชนะเข้าไปอีกขั้นหนึ่งละอ้วนถำอ้วนทรงหนีเข้าเมืองได้แต่อ้วนฮีโกกันคุมฐานตั้งค่ายรับโจโฉอยู่ข้างนอกโจโฉก็เกณฑ์ฐานให้ตั้งค่ายลงแล้วก็คุมฐานไปตีค่ายอ้วนฮีกับโกกันเป็นหลายครั้งแต่ก็ไม่ได้กุยแกที่ปรึกษาของโจโฉก็จึงว่าแกโจโฉว่าอ้วนเซียวก็ตายแล้วอันทหารซึ่งเราจับไว้ได้นั้นบอกว่าบุตรของอ้วนเซียวทั้ง3 คนเนี่ยแข่งแย่งสมบัติกันอยู่ผู้น้อยจะตั้งตัวเป็นใหญ่คืออ้วนทรงไงเป็นบุตรคนเล็กแต่จะได้กินเมืองใหญ่ได้กินเมืองกิจิ๋วเมืองสำคัญของอ้วนเซียวกุยแกว่าผู้น้อยจะตั้งตัวเป็นใหญ่ครั้งนี้
หากมีศึกมาจึงยอมเข้าประนอมออมชอมช่วยเหลือกันคิดอ่านป้องกันเมืองอยู่อย่างนี้แต่ว่าถ้าว่างศึกเมื่อไหร่ต่างคนต่างก็จะแข็งเมืองไว้แก่กันเองแล้วจะเกิดรบพุ่งกันขึ้นเองขอให้มหาปราชญ์ท่านละเมืองกิจิ๋วเสียก่อนเถอะยกกองทัพไปตีเอาเมืองเก่งจิ๋วและหัวเมืองฝ่ายใต้กำจัดเหล้าเปียวเสียก่อนอันหัวเมืองฝ่ายเหนือข้างบุตรอ้วนเสี่ยวทั้ง3 คนเนี่ยถ้าเห็นเราเลิกทัพไปแล้วก็จะต้องคิดอ่านรบพุ่งแย่งชิงสมบัติกันขึ้นเองก็เห็นแต่จะต้องถอยกำลังลงไปเป็นแน่แล้วนั่นแหละเมื่อเราไปกำจัดหัวเมืองฝ่ายใต้กำจัดเหล้าเปียวได้แล้วจึงค่อยยกกลับมาตีเมืองกิจิ๋วอันเป็นหัวเมืองฝ่ายเหนือก็จะได้โดยง่ายนี่กุยแก่ประมาณสถานการณ์ของการครั้งนี้ได้ยอดเยี่ยมทีเดียวไม่ต้องรบหัวเมืองฝ่ายเหนือปล่อยให้มันชิงสมบัติล้างผลาญกันเองจนวอดวายไปก่อนในช่วงนี้ไปตีฝ่ายใต้คือตีเก่งจิ๋วกำจัดเหล้าเปียวก่อนนี่โจโฉก็เห็นชอบด้วยก็เลิกกองทัพกลับมาถึงค่ายที่ตำบลลิยงแล้วก็แต่งให้กาเสี่ยงคุมทหารตั้งขัดทัพอยู่ณที่ตำบลลิยงนี่แหละจากนั้นก็สั่งให้โจหองคุมทหารถอยไปตั้งขัดทัพระวังอยู่ณริมแม่น้ำฮองโหนี่โจโฉไม่ประมาทในศัตรูไม่ประมาทแท้อ้วนก็ยังมีการระมัดระวังป้องกันเขาไว้เป็นอย่างดีถึง2 ประการจากนั้นโจโฉก็ให้จัดแจงทหารแล้วก็ยกกองทัพลงไปทางหัวเมืองฝ่ายใต้ข้างฝ่ายอ้วนฮีกับโกกันเห็นโจโฉเลิกทัพกลับไปก็มีความยินดีต่างคนต่างก็ยกกลับไปเมืองของตนทีนี้ล่ะขณะนั้นอ้วนถำยังอยู่ในเมืองกิจิ๋วนี่พี่คนใหญ่ผู้ไม่ได้กินเมืองกิจิ๋วหรอกแต่ก็อยากจะได้โดยเป็นเมืองสำคัญก็รอบปรึกษากับกัวเต๋าและซินเบงว่าตัวเราเนี่ยเป็นบุตรคนใหญ่อ้วนทรงเนี่ยเป็นบุตรเกิดจากภรรยาน้อยด้วยและอายุเนี่ยก็อ่อนกว่าเราด้วยซึ่งอ้วนทรงจะเป็นใหญ่ในเมืองกิจิ๋วของบิดาเราอย่างเนี้ยเราไม่ยอมท่านทั้ง2จะเห็นประการใดกัวเต๋าก็จึงว่าท่านจงจัดแจงฐานออกไปตั้งอยู่นอกเมืองแล้วเกณฑ์ฐานไปซุ่มวัดแล้วก็ให้เข้าไปบอกอ้วนทรงและสินโพยว่าท่านจะยกกลับเมืองแล้วให้เชิญอ้วนทรงสินโพยออกมากินโต๊ะแล้วก็ให้ฐานที่ซุ่มอยู่นั่นแหละมาจับตัวอ้วนทรงกับสินโพยฆ่าเสียก็เพียงเท่านี้เมืองกิจิ๋วก็จะได้แก่ท่านเป็นมั่นคงนี่กัวเต๋าวางแผนการให้อย่างนี้เพราะประการแรกที่มาถึงกัวเต๋าก็เริ่มทำลายที่ปรึกษาของอ้วนทรงไปคนหนึ่งแล้วบัดนี้วางแผนการให้เช่นนี้อ้วนถามได้ฟังอย่างนี้ก็เห็นชอบด้วยทีเดียวเห็นชอบด้วยละก็จึงพาฐานออกไปตั้งอยู่นอกเมืองจัดแจงไว้พร้อมตามคำที่กัวเต๋าแนะนำแหละพออองสิวที่ปรึกษาของอ้วนถามมาจากเมืองเซียงจิ๋วพอมาถึงอ้วนถามเห็นอองสิวมาก็มีความยินดีก็เล่าความคิดที่จะทำร้ายอ้วนทรงเนี่ยให้แกอองสิวฟังอองสิวน่ะก็พูดว่าอันธรรมดาพี่น้องกันนั้นอุปมาเหมือน1 แขนซ้ายแขนขวาเหตุใดท่านมาคิดใจเบาตัดแขนซ้ายขวาเสียนั้นไม่ควรนี่อองสิวแนะนำถูกต้องนะซึ่งท่านทำร้ายและตัดพี่น้องเสียได้นั้น
ข้าพเจ้าเห็นจะไม่มีความสบายและท่านเจ้าผู้อื่นมาเป็นพี่น้องเขายังจะมีใจเจ็บร้อนด้วยท่านหรือซึ่งท่านจะฟังคำคนสอพลอยุยงนั้นไม่ควรด้วยเขาเป็นคนคิดสั้นจะเอาแต่บำเหน็จปากแต่ครู่หนึ่งยามหนึ่งเท่านั้นนี่องค์สิวพูดจาชี้แจงดังเนี้ยก็ชี้แจงด้วยดีนี่แหละแต่อ้วนถามได้ฟังนั้นก็กลับโกรธขับองสิวออกจากที่นั่นเลยแล้วก็ให้คนใช้เข้าไปเชิญอ้วนทรงและสินโพยตามแผนการตามอุบายของกัวเต๋าที่ว่าไว้แหละเนี่ยกัวเต๋ายุให้กระทำอย่างนี้ให้ล้างผลาญพี่น้องกันเองให้ฆ่าฟันกันเองแต่ข้างสินโพยก็เหมือนกันแหละก็ชั่วพอๆกันกับกัวเต๋าเหมือนกันสินโพยก็เคยแนะนำอ้วนทรงเจ้านายตนให้ล้างผลาญอ้วนถำเหมือนกันเอาบัดนี้ไปแล้วอ้วนถำเชื่อฟังตามที่ปรึกษาสพของตนคือกัวเต๋ากระทำตามแผนนี่แหละให้คนไปเชิญอ้วนทรงสินโพยแล้วคนใช้ก็เข้าไปบอกแกอ้วนทรงและสินโพยว่าบัดนี้อ้วนถำให้มาเชิญออกไปกินโต๊ะอ้วนทรงก็ปรึกษากับสินโพยว่าซึ่งอ้วนทำให้มาหาเราเอาไปกินโต๊ะเนี่ยท่านเห็นประการใดเนี่ยสินโพยก็จริงว่าซึ่งอ้วนทำให้ฐานมาเชิญออกไปเนี่ยข้าพเจ้าเห็นว่าจะเป็นความคิดของกัวเต๋าทำกลอุบายจะเอาไปฆ่าถ้าออกไปบัดเนี่ยก็จะมีอันตรายเป็นมั่นคงแม้จะนิ่งไว้ชะนี้อ้วนถามกับกัวเต๋าก็จะมีความคิดแก่ขึ้นขอให้ท่านยกกองทัพออกไปจับอ้วนถามและกัวเต๋าแล้วมาฆ่าเสียเมืองเราจึงจะสิ้นเสียนหนามนี่สินโพยแนะนำเช่นนี้คือให้ล้างผลาญกันต่อไปใครจะคิดอย่างองสิวได้ว่าพี่น้องกันมาล้างผลาญแก่กันมาฆ่าฟันแก่กันเป็นพี่เป็นน้องกันก็เหมือนแขนซ้ายแขนขวาจะมาตัดแขนขวาแขนซ้ายฉะนั้นไม่ควรเลยอย่างเนี้ยไม่มีใครคิดหรอกมีแต่คิดจะล้างจะผลาญกันเท่านั้นแหละสินโพยให้ความคิดแก่อ้วนทรงชนี้อ้วนทรงเห็นชอบด้วยก็เกณฑ์ทหารได้50,000ยกออกไปนอกเมืองฝ่ายอ้วนถามเห็นอ้วนทรงคุมทหารเป็นกระบวนทัพออกมาเช่นนั้นก็รู้ได้ทีเดียวว่าอ้วนทรงรู้ในกลอุบายทั้งปวงของตนเสียแล้วตนให้ไปเชิญออกมาเนี่ยเพื่อจะเอาตัวมาฆ่าเนี่ยเขารู้เสียแล้วเขาจึงยกทัพออกมาเลยอ้วนถามก็ใส่เกราะถือทวนขึ้นมาพาฐานออกไปร้องบอกแกอ้วนทรงทีเดียวว่าตัวมึงคิดคดเอายาพิษให้แกบิดากูกินจนถึงแก่ความตายแล้วก็ตั้งตัวขึ้นเป็นเจ้าเมืองใหญ่จะบังคับบัญชากูซึ่งเป็นพี่นั้นเห็นชอบอยู่แล้วหรือนี่อ้วนถามด่ากราดไปก่อนอย่างนี้เลยคือยกเอาอ้างเอาว่าเอายาพิษให้อ้วนเสี่ยวกินอ้วนทรงก็โกรธขับม้าเข้ารบกับอ้วนถามพี่ชายต่างมารดาเป็นสามารถอ้วนถามเนี่ยทานกำลังอ้วนทรงไม่ได้ก็ขับมาพาฐานทบวงหนีไปอ้วนทรงก็ไล่ฆ่าฟันฐานอ้วนถามล้มตายเป็นอันมากทีเดียวครั้นจะตามอ้วนถามไปก็เห็นว่าจะไม่ทันก็จึงพาฐานกลับเข้าเมืองข้างฝ่ายอ้วนถามเห็นอ้วนทรงกลับเข้าเมืองแล้วก็พาฐานที่เหลือหยุดอยู่แล้วก็คิดที่จะยกกลับไปแก้แค้นอ้วนทรงให้จงได้ก็จึงให้เงียมเพกคุมฐานเป็นกองหน้าตัวเองเป็นกองหลวงยกทัพกลับไปจะจับอ้วนทรงให้ได้ก็ทั้งที่พ่ายแพ้หนีมาเนี่ยบัดนี้รวมกำลังได้ก็จะกลับไปอย่างเนี้ยฝ่ายอ้วนทรงรู้ดังนั้นก็จัดแจงทหารอีกยกออกมารบด้วยอ้วนถามเงียมเพก
ก็ขับม้าขึ้นมาข้างหน้าร้องว่าแกอ้วนทรงเป็นข้อหยาบช้าละอ้วนทรงก็โกรธขับม้ามารบกับเงียมเพชรอลิกองนั้นก็ห้ามว่าซึ่งท่านจะออกไปรบกับเงียมเพชรเองนั้นน่ะไม่ควรข้าพเจ้าจะขออาสาไปเองแล้วลิกองก็ขับม้าไปรบด้วยเงียมเพชรได้5 เพลงลิกองก็เอาทวนแทงถูกเงียมเพชรตกม้าตายอ้วนถำเห็นทหารกล้าของตนตายโดยเสียดังนั้นน่ะก็ขับม้าพาทหารที่เหลือน่ะรีบหนีเข้าไปอยู่ในเมืองเพ่งง่วนกวนนี่เป็นเมืองเล็กๆที่เหล่าปีเคยมาพักอาศัยอยู่ซึ่งเป็นเมืองขึ้นของเมืองกีจิวก็อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยแล้วก็ให้ฐานคือรักษาหน้าที่เชิงเทินไว้เป็นมั่นคงอ้วนถำหนีมาพำนักที่เพ่งง่วนกวนฝ่ายอ้วนทรงยกตามมาเห็นดังนั้นค่อยฐานเข้าล้อมเมืองเพ่งง่วนกวนไว้3 ด้านกัวเต๋าก็ว่าแกอ้วนถำว่านี่ฝ่ายในเมืองละกัวเต๋านี่ที่ปรึกษาของอ้วนถำอย่างกัวเต๋าเนี่ยเรียกได้ว่าที่ปรึกษาชั่วสอพลอยุยงให้พี่น้องทำลายร้างผลาญแก่กันเองเท่านั้นเองแหละกัวเต๋านี่พวกแกอ้วนถำว่าซึ่งจะตั้งอยู่ในเพ่งง่วนกวนจะนี่เห็นจะไม่ได้เพ่งง่วนกวนน่ะเป็นเมืองน้อยเสบียงอาหารก็น้อยอีกทั้งฐานของอ้วนทรงน่ะก็มีใจกำเริบขอให้ท่านมีหนังสือไปอ่อนน้อมต่อโจโฉเสียให้โจโฉยกมาตีเมืองกิจิ๋วอ้วนทรงก็จะยกทัพกลับไปต้านทานโจโฉทางนู้นแล้วท่านก็ยกเข้าตีกระนาบออกไปทางนี้เห็นว่าอ้วนทรงจะต้องเสียทีแก่ท่านเป็นมั่นคงอันโจโฉยกกองทัพมานั้นก็เป็นทางกันดารด้วยเสบียงอาหารแม้เราคิดอ่านที่จะกลับรบพุ่งโดยโจโฉก็จะมีชัยชนะโดยง่ายซึ่งข้าพเจ้าคิดทั้งนี้ก็เห็นว่าเป็นการได้ทั้ง2 ฝ่าย2 ประการเลยทีเดียวท่านจะว่าอย่างไรกัวเต๋าแนะแผนขึ้นชนิดอ้วนถามนี่ก็เห็นชอบด้วยก็ปรึกษาว่าและท่านเห็นผู้ใดที่จะมีความสามารถพอที่จะถือหนังสือให้แก่โจโฉได้ล่ะคือผู้ถือหนังสือเนี่ยสำคัญนะต้องคัดเลือกคนที่มีสติปัญญารู้จักการเจรจาโต้ตอบได้ถูกท่วนกระบวนความมันแหละมันจึงจะเป็นผลสำเร็จอ้วนถามว่าจะได้แคนผู้ถือหนังสือกัวเต๋าก็จึงว่าซินผีซึ่งเป็นเจ้าเมืองเพ่งง่วนกวนอยู่เนี่ยมีสติปัญญาแล้วก็เป็นน้องของซินเบงเนี่ยถ้าใช้หนังสือเข้าไปเนี่ยให้ถือหนังสือไปนี่เห็นจะพูดจาให้โจโฉยกมาได้อ้วนถามก็จึงแต่งหนังสือขึ้นเป็นใจความว่าข้าพเจ้าอ้วนถามขออ่อนน้อมคำนับมายังมหาอุปราชขอให้มหาอุปราชยกกองทัพมาช่วยกำจัดอ้วนทรงซึ่งคิดนี้ชอบเสียข้าพเจ้าจะตีเป็นทัพกระหน่ำถ้าสำเร็จการแล้วข้าพเจ้าก็จะสามิภักดิ์ด้วยท่านสืบไปนี่เป็นใจความหนังสือที่แต่งไปเพื่อการอ่อนน้อมต่อโจโฉแต่ก็ต้องการผลที่จะเกิดจะได้จะมีนั้นเป็นถึง2 ประการตามที่กัวเต๋าว่าหรือไม่ล่ะอ้วนถามแต่งหนังสือเสร็จแล้วนี่ก็ให้ซินผีถือไปคือส่งให้ซินผีถือไปนี่แล้วก็สั่งไปด้วยว่าท่านจงคิดอ่านว่ากล่าวให้โจโฉเนี่ยยกทัพมารบกับอ้วนทรงให้จงได้แล้วก็แต่งฐาน 3,000ไปส่งซินผี
ให้พ้นกองทัพอ้วนทรงด้วยซินผีก็รับหนังสือนั้นมาแล้วก็คำนับราไปพร้อมด้วยทหาร3,000ครั้นไปพ้นจากกองทัพอ้วนทรงแล้วซินผีก็ขับม้ารีบไปหาโจโฉทางเมืองทิศใต้แต่ผู้เดียวคือตอนนี้โจโฉบ่ายหน้าทัพจากเหนือลงสู่ทิศใต้มุ่งหมายเมืองเก่งจิ๋วเอาหันมากล่าวฝ่ายโจโฉละโจโฉเนี่ยเมื่อละเมืองกิจิ๋วเพื่อพี่น้องแส่อ้วนล้างผลาญกระเด็งให้สิ้นซะก่อนครั้นยกทัพมายังเมืองเซ้งเป็งกวนแดนเมืองเก่งจิ๋วเนี่ยเหล่าเปียวรู้เหล่าเปียวก็จัดแจงทหารให้เหล่าปียกไปรบกับโจโฉคือตอนนี้เหล่าปีมาอาศัยอยู่กับเหล่าเปียวที่เมืองเก่งจิ๋วขณะนั้นก็พอดีกับซินผีมาถึงโจโฉก็เอาหนังสือก็บอกเนื้อความแล้วก็หนังสือส่งให้แกทหารโจโฉทหารโจโฉก็เอาหนังสือนั้นเข้าไปให้แกโจโฉโจโฉก็รับหนังสือของอ้วนถำมาอ่านดูแจ้งเนื้อความว่าให้ไปรบอ้วนทรงก็ปรึกษาแกถามนะบอกว่าอ้วนถำมีหนังสือมาอ่อนน้อมแกเราอย่างเนี้ยท่านทั้งปวงเห็นประการใดเทียหยกก็จึงว่าครั้งนี้เห็นว่าอ้วนถำคงจะต้องเสียทีแกอ้วนทรงผู้น้องเสียแล้วจึงได้มีหนังสือมาอ่อนน้อมต่อมหาอุปราชหวังที่จะให้มหาอุปราชท่านยกไปช่วยกำจัดอ้วนทรงเสียและเนื้อความทั้งเนี้ยท่านจะได้ไปเชื่อฟังเลยเทียหยกว่าอย่างนี้ลิยอยกับหมันทองนั้นก็จึงว่าแต่เดินท่านยกกองทัพมาหวังจะกำจัดเหล้าเปียวซึ่งท่านจะเชื่อถือถ้อยคำอ้วนถำเลยยกกองทัพกลับไปนั่นน่ะไม่ควรนี่ลิยอยหมันทองก็เข้ามาพูดเช่นนี้ว่าไม่ควรยกกลับควรปราบเก่งจิ๋วปราบเหล้าปีเหล้าเปียวก่อนอีกซุนหิวก็พูดว่าซึ่งท่านทั้ง3 คนว่ามานี้เราไม่เห็นด้วยนี่ฟังที่ปรึกษาโจโฉเขานะครับแต่ละคนนี่เขามีสิทธิ์ให้ความคิดโต้แย้งกันประการใดอย่างไรก็ได้ละเอา3 คนนี่ไม่สนับสนุนโจโฉให้